เคครับน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับหลายๆคนแล้วแต่ว่าอยากให้ทุกคนสวัสดีพร้อมกันสักทีหนึ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับหลังกล้องอย่าขำดิเพราะทีแรกจะโยนอีกแบบนึงผมชอบความเร็วนี้ความเร็วที่ทุกคนแบบเวอร์ว่าจะทำอะไรต่อวะผมอโปนัทวินวัฒนกิติพัฒน์กับผมรับบทเป็นพอชไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้เดี๋ยวมะม่วงพันธุ์อะไรวะ สวัสดีครับผมจ๊อบยศธรคงลิขิตครับรับบทเป็นพลครับเป็นทุเรียนเก่าไม่เก่ากินเกาเหลาไม่จ่ายตังค์ สวัสดีครับผมพงศ์พงศกร บุตรสันติกุลชื่อเล่นชื่อพงศ์ครับรับบทเป็นเต็มครับขาหมูยังอร่อย แต่ถ้าเจอคนอ่อยแบบผมเอาแก้ตัวสวัสดีครับผมพงศ์พงศกร บุตรสันติกุลชื่อเล่นชื่อพงศ์ครับรับบทเป็นเต็มครับผมขาหมูยังอร่อย แต่ถ้าเจอคนอ่อยแบบผมจะให้ไม่อร่อยได้ยังไงมีท่าด้วยกินขาหมูแน่เหรอเนี่ย ปิงทัชวิทย์กุลกระจ่างครับรับบทเป็นจอมครับผมอย่ามาทำเป็นห้าวท่องสุขุนแม่ก้าวได้ยังสวัสดีครับผมต๋องนะครับธนายุทธถากุลอัธยาครับผมรับบทเป็นแทนคุณครับผมถึงสติไม่ค่อยจะดีเงินในบัญชีก็ขาดแคลนสายเข้าไม่แต่ไฟแนนซ์อยากรับสายแฟนหรือบ้าครับเราถ่ายเทคมีเอาเหรอครับ สวัสดีครับอาร์ตนิติธรอัครโชติโสพลครับผมรับบทเป็นเตครับรสพริกที่เรียกว่าเผ็ดแต่ถ้าเด็ดๆต้องเรียกว่าผมครับผม ผมชลัดตันติจิบุญเจครับรับบทเป็นไทม์ครับมองตาก็รู้ใจปิดไฟก็รู้กันมันแบบเพื่อนนะทีแรกเราคิดว่าปิดตาก็รู้ใจมองไข่ก็รู้กันในหัวเรานะในหัวสวัสดีครับผมนันทคุณภัคพัฒน์พรพรหมนะครับชื่อเล่นชื่อต้ารับบทเป็นมาเก๊าครับไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อผมสอนให้เปิดตั้งแต่เด็กผมมายภาคภูมิร่มไทรทองครับรับบทเป็นคินครับสโลแกนก็เหมือนเดิมครับเป็นคนสุภาพแต่เร่าร้อนครับโอ้ยแต่มันเล่าร้อนยังไงโชว์ดิเอวหวานปะซื้อกล้องใหม่นะจ๊ะมีความรู้สึกยังไงกับการที่ได้มาเล่นเรื่อง Kin Porsche The Series ครั้งนี้ครับพี่ว่าเอาคนที่แสบสุดก่อนแล้วกันใครรู้ตัวว่าแสบสุดกรุณายกมือครับไม่ยกยิ้มอย่างเดียวเลยนะรู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกดีตื่นเต้นด้วยแล้วก็รู้สึกดีด้วยที่ได้มาเล่นแสดงซีรีส์เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องเป็นแบบดนตรีอย่างเดียวมีแสดงหนังบ้างตั้งแต่ตอนมัธยมครับแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นอะไรเลยเอาอีกสักคนเอาคนที่เป็นนักดนตรีเหมือนกันอีกสักคนหนึ่งพงครับพงรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกโชคดีมากนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นแสดงส่วนหนึ่งใน Kin Porsche The Series ครับมีความตื่นเต้นเหมือนกันแหละครับเป็นนักแสดงหน้าใหม่ใช่อย่าลืมดูซีรีส์ How นะครับเจนอกจากรู้สึกตื่นเต้นพี่ก็รู้ว่าเจตื่นเต้นมีความรู้สึกอะไรอีกก็มีความตื่นเต้นครับแล้วก็มันก็ชาเลนจ์ตัวเองในหลายอย่างเพราะว่านี่ก็เป็นเรื่องแรกของผมเลยครับในชีวิตที่ได้เล่นเป็นบทบาทที่เต็มตัวแบบนี้บทบาทที่ได้รับเนี่ยอยากรู้ว่าแตกต่างจากตัวตนของตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับผมดีว่ะตอบพี่ที่ผมเล่นในบทเนี่ยมันจะเป็นคนที่ค่อนข้างกวนตีนแล้วก็ค่อนข้างเอาแต่ใจ ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ค่อยเหมือนตัวจริงเท่าไหร่เลยแต่ว่าเท่าที่ผมไปเอาท์ติ้งกับคุณมาเนี่ยเท่าที่ผมไปเอาท์ติ้งกับคุณมาเนี่ยคุณดูไม่ค่อยต่างจากตัวละครมากเลยนะอยากถามน้องอัสบ้างว่าการกลับมากับ Kin Porsche เวอร์ชันใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างรับบทเดิมครับผมรับบทเตแต่ว่ามันก็จะมีความกลมมากขึ้นในการเป็นตัวละครแล้วก็มันก็จะชาเลนจ์ของเราตรงที่ว่ามันจะต้องพลิกบิดนิดนึงจากตัวละครที่เป็นของเวอร์ชันเก่าครับผมอยากให้ทุกคนก็เปิดใจรับว่าตัวละครเตมันจะโตขึ้นครับผมแล้วผมจะพร้อมโตไปกับพวกคุณกับ
ลับไปที่พี่ต๋องครับว่าพี่ต๋องรู้สึกไงกับการกลับมาครั้งนี้แล้วเห็นตัวละครของตัวเองที่โตขึ้นหรือว่าพี่ต๋องได้ไปรับบทอื่น แล้วก็บวกกับว่ามีความเหมือนและแตกต่างกับตัวเองยังไงบ้าง คือจริงๆเหมือนน้องอาร์ตอย่างหนึ่งคือแทนคุณเนี่ยจะบอกไว้เลยว่าในซีรีส์เนี่ยต่างจากที่คุณเคยอ่านมันแน่นอน ไม่ทำให้คุณผิดหวัง มาดูกันว่าความต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นความต่างในแบบไหนนะครับคนต้องแบบคอยติดตามชมดีๆซึ่งแทนคุณกับพี่เนี่ยจริงๆแตกต่างกันนะซึ่งรู้สึกว่าคนน้อยมากที่จะเหมือนแทนคุณใคร ทำไมเฮ้ยคุณพูดอย่างนี้เมื่อกี้นักเขียนเขาหน้าซีดแล้วนะครับผม เพราะว่านัก นี่ เขียน คือลูก ว่า ของเขานะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคือตัวแทนคุณก็ยังมีความน่ารักสดใสอยู่เหมือนเดิม ใช่ครับ เป็นสีสันของเรื่องนี้ ก็จะมีการตีความใหม่นะโปเนาะ ครับ ให้มันดูกลมขึ้นยังไงก็ฝากทุกคนคอยติดตามด้วยครับ ทุกคนกลมขึ้นนี่หมายถึงอ้วนขึ้นป่ะครับ ใช่พวกเราทุกคนพร้อมใจกันแล้วบอกกับนักเขียนว่าเฮ้ยช่วยเปลี่ยนน้ำหนักในเรื่องนี้แบบมันเหนื่อยมากๆเลยนะ จะได้ง่ายๆกับชีวิตใช่ไหม จะได้ง่ายๆชีวิต พูดถึงเรื่องน้ำหนักที่เชื่อหลายๆคนก็คงต้องแบบมีการไปเทรนร่างกาย ใช่ เทรนเกี่ยวกับการแสดง ครับ มันหนักแน่นอนใช่ไหมบางคนหนักกว่าตัวเอกอย่างอโปอีก เฮ้ย บางคนนะได้ยินข่าว เฮ้ยแต่ผมได้ยินเหมือนกันว่ามันมีบางคนแบบอ้วกถึงขนาดแบบบอกถึงขนาดยกมือไหว้ครูฝึกเขาบอกว่าขอพักสัก ไหนใครอ้วกเฮ้ยมีจริงมีจริง อ่า ไม่ได้อ้วก อ่า คนที่อ้วกอ่ะไม่ได้อยู่ในหมู่พวกเรา พี่บิว บิวอะให้อ้วก บิว นะ แต่อันเนี้ยน็อกหน้าโซฟาเลย คือเราอะซ้อมบูกันอยู่ แล้วอันก็หายไปออกมาคืออันดมอย่างเงี้ย ใช่ แล้วทำไมพี่ต๋องถึงรู้ เพราะว่าพี่ก็ออกไปดมยา แต่ว่าไม่ใช่แค่ 2 คนนี้นะ3 คนข้างหลังเป็นยังไงบ้างครับผมและรวมถึงตัวพี่มายด้วยว่าซ้อมมาแล้วเป็นยังไงบ้างเหนื่อยกันมากแค่ไหน สิ่งที่หนักที่สุดในการซ้อมแอคชั่นหรือเวิร์กช็อปแสดงก็คือคู่ที่ไปซ้อมด้วยกันครับ กรุณา มันทำไมครับคนที่เป็นปัญหาคนนั้นคือยังไง คือ ฮะ อย่างนี้แทนที่ไปซ้อมแอคชั่นจะปวดแขนปวดขาปวดกระดูกไม่ครับ เสือกปวดหู ไม่ก็ชวนพี่เขาคุยไงว่าแบบว่าเฮ้ยพี่ช่วงนี้แบบพี่คุมการกินเป็นยังไงบ้างเนี่ยพี่ฝึกเป็นยังไงบ้างหรือนี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ อ้าวครับก็จริงๆแล้วก็สนุกการเวิร์กช็อปได้ทำอะไรใหม่ๆที่มันสนุกแล้วก็ได้เข้าไปหาตัวละครที่มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับพี่แฮปปี้ก็มีความสุขครับ อย่างจ็อบเป็นไงบ้างครับ ของผมอ่ะวันแรกอ่ะที่ไปเรียนบู๊เนี่ยผมเพิ่งฉีดวัคซีนมาด้วยครับแล้วก็นั่นแหละเจอพี่แป้งเขาเล่าให้ฟังว่าแบบเฮ้ยหนักนะบิวอ้วกไบเบิลนี่แบบมึนเลยเท่าไหร่มันจะเท่าไหร่มันจะเท่าไหร่กันเที่ยวประมาณ10 นาทีแรกทำไมครับครูครับผมเพิ่งฉีดวัคซีนมา3 วันร่างกายผมยังไม่ค่อยเต็มที่ออกมาดมยาดมไม่ไหวหนักมากคือกลับไปอ่ะคือนอนเฉยๆอยู่ที่เตียงประมาณ4 วันอะนอนแบบไม่ทำอะไรมันเมื่อยมันหนัก ปกติก็ไม่ทำอะไรอยู่แล้วนี่ ปิงกับผมเป็นไงบ้าง ก็สำหรับการเตรียมตัวตอนแรกผมเป็นคนที่ค่อนข้างมีน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะครับก่อนหน้านี้เป็นแบบอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรก็กินอย่างเดียว วิ นะครับ เวทเลยว่ะ ฮะ ใส่เฮฟวีเวทแล้ว ก็โหถ้าเห็นตอนนั้นก็คือแบบว่าอาจจะแบบว่าเพลทนิดนึงพอได้มาเล่นซีรีส์ก็มีการทำให้ตัวรู้สึกว่าต้องเล็กลงนะครับนิดนึง ผมน่ะเป็นคนที่ผอมก่อนอันนี้คือเป็นคนที่ผอมมาก ผมก็เลยแบบต้องแบบฟิตเนส5 วันต่ออาทิตย์ ก็คือเล่นนู่นนี่นั่นเพื่อให้ ใช่ มันเข้ากับบทมากขึ้น ใช่ครับก็เป็นคำสั่งจากเบื้องบนนะครับ โอเค ผมก็ฟิตเนสแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็ซ้อมคิวมากขึ้น อ่านทำความเข้าใจบทมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะปกติแล้วเนี่ยเราไม่เคยต้องมาทำอะไรแบบนี้ มันก็เป็นเรื่องใหม่ที่เฮ้ยเราต้องแบบต้องทำอะไรเงี้ย อย่างที่ทุกคนเห็นว่าทุกคนมีความร่าเริงสดใสแล้วก็ดูสนิทกันมาก อยากรู้ว่า เดี๋ยวใครสนิทกับมึง มันอะไรกันหรือเปล่า ไปได้ความสนิทสนมความรู้ใจกันอย่างเงี้ยมาได้ยังไงบ้างครับผม จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราอะผ่านการที่ไอซ์เบรกกิ้งกันมาแล้วทำกิจกรรมร่วมกันซึ่งหนักมากช่วยกันหน่อยเร็วไม่เอาเร็ว มายกขาเข้าไปดิ พวกเราทุกคนได้แบบสนิทกันเพราะว่าเราจำเป็นที่ต้องแบบนอนด้วยกันกินข้าวด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็เรารู้สึกว่า ไม่ได้เลย เดี๋ยวคิดเรื่องสิ เป็นไงบ้างที่
ไปไอซ์เบรกกิ้งกับเพื่อนๆมา ก็ดีครับแบบพี่ๆทุกคนก็เฟรนลี่ดี ได้ไปสวนน้ำกันก็เห็นแบบแต่ละคนเฮฮาปาร์ตี้แบบเล่นกันแบบเหมือนเด็กๆอะไรเงี้ยทำให้สนิทกันได้ง่าย ตอนกลางคืนก็แบบสังสรรค์กัน ก็ สัง มี สร การ ค์ ไอซ์เบรกกิ้งกันอีกแบบเพื่อให้ได้รู้จักสนิทเชื้อกันมากขึ้นครับผม ได้ อ่า คือต้องถามนะคำถามเนี่ย มันอยู่ในคลิปหมดแล้ว3 2 1 เอางี้อัดเล่าความมาเลยของเขาหน่อยเป็นยังไงเขาคนนั้น เขาได้รับสมญานามว่าเจ้าชายแห่งสวนน้ำนะครับผม คืออีกนิดนึงก็คือจะย้ายบ้านไปอยู่ในวานานาวาแล้วอะ ชอบมากเลย กี่รอบแล้วเนี่ยวันนี้ ไม่รู้แต่เอาให้คุ้ม พี่โปอยู่บ้านไม่ค่อยมีคนคุยด้วยเหรอ เอามากันที่น้องใหม่หน่อยว่าความยากง่ายของการเข้าไปเป็นตัวละครเนี่ยที่เราอ่านมาแล้วเราคิดว่าเฮ้ยอันนี้มันยากหรือง่ายยังไง คือความจริงอ่ะผมเป็นคนที่สุขุมนิ่ง วันแรกที่เรานั่งรถไปกันอ่ะมีไปรถพี่ต๋องใช่ป่ะมีต้าแล้วก็มีพงนั่งไปด้วย ตอนที่ยังไม่เริ่มกิจกรรมนะพี่จ๊อบครับอย่างงู้นอย่างนี้กินแฮมเบอร์เกอร์กินชิ้นแรกพี่จ๊อบครับอย่างนี้วันที่3หลังจากนั้นอ่ะ คือยากเลยครับ เพราะว่าเราไม่เคยแบบมาใช้ชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ยโอเคบทมันก็มีความที่แบบคล้ายคลึงเราส่วนหนึ่งเลยแต่แบบบางส่วนมันก็เป็นอะไรที่แบบไม่ใช่เราอะไรเงี้ยแต่ เช่น เรื่องที่ยากที่สุดสักเรื่องหนึ่ง น่าเป็นเรื่องเจ้าชู้ครับ เดี๋ยวอยากรู้คนหนึ่งไอคนนี้อยากรู้มาก อะไรที่ยากที่สุดในเรื่องจ๊อบ การที่ต้องมาเข้าทุกคน ก็บอกว่าพวกเราอ่ะยาก ใช่ ทำไมการเข้ากับทุกคนมันยากอ่ะ ไม่พวกเราเข้ากับมันยาก เราเข้ากันเองได้ ดูไม่มันเปลี่ยนคน เป็นใคร แซว เอามาถามน้องใหม่บ้างว่ารู้สึกไงมีความยากง่ายยังไงกับการเข้าไปเป็นตัวละครบ้าง คือว่าความยากเนี่ยอยู่ที่ว่าการเข้าถึงบทนะครับ แล้วก็เรื่องของการพูดภาษาของผมก็ยังแบบไม่คล่องไม่แคล่วเตื้อ มิกทำไมเนี่ยเล่นเมือง สำหรับผมจริงๆแล้วการที่มารับบทตัวละครนี้คือไม่ยากเลย รู้สึกว่ามันเป็นตัวเองมากแล้วรู้สึกว่าผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ต้องเสียใจแล้วพี่ไม่เลือกผมมาเล่นตัวนี้ เพราะฉะนั้นต้องไปติดตามดูว่าคาแรคเตอร์ในการเล่นเป็นยังไงบ้าง เห็นน้องมั่นใจพี่อยากรู้ว่าถ้าสมมติเปลี่ยนบทได้อะอยากรับบทเป็นใครในเรื่อง ถ้าเลือกได้ก็อยากเป็นพระเอก เป็นพระเอก ใครครับ ใครพระเอก คิน พระเอกนู่น พระเอกอยู่นี่ เราเล่นก็อยากเล่นเป็นตัวเอกอะนะครับ ก็อยากให้แบบว่าเห็นว่าแบบตัวเอกแบบแค่ยืนเฉยๆแม่งก็หล่อแล้วอะไม่ยืนแบบแต่กูเล่นไม่ได้ไงเพราะกูเป็นอย่างนี้ไง อีกคนผมอยากรู้พี่ต๋องพี่ถ้าเปลี่ยนได้อยากเป็นใคร ผมยากเลยอ่ะ จริงๆแทนคุณสนุกอยู่ละแต่ถ้าเลือกเล่นได้อยากเล่นแบบที่มันต่างเลยที่แบบดราม่าที่แบบดีฟไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งไม่อยากพูดชื่อเพราะไม่งั้นคนจะคาดหวังว่าตัวละครนี้ดราม่าเราต้องไปรอดูว่าใคร อยากรู้เอาต้าแล้วกันต้า อยากเล่นเป็นพี่พอสครับ เพราะว่าเป็นพระเอกแล้วก็เท่นายเอกถ้าบทที่อยากเล่นก็น่าจะเป็นเวกัสนะฮะเพราะว่ามันดูหล่อแล้วมันดูลึกลับ มันดูมีมุมที่แบบว่าอินไซต์มันไม่รู้ว่าข้างในมันคิดอะไรอยู่แต่ว่าแบบถ้าคนที่อ่านนิยายก็น่าจะรู้แหละว่าเพราะอะไรบ้าง และอย่างน้องจ๊อบนะฮะถ้าเกิดว่าเลือกได้หนึ่งบท คุณอยากได้เป็นใคร ไอ้คำถามเนี่ยมันเคยถามกับผมแล้ว อ่ะก็ตอบตอนนี้สิ ผมตอบ จะเกิดมาทำไมวะ จะตอบเหมือนเดิมไหมจะเป็นคุณกรณ์อ่ะไหนลองสิ กูบอกแล้ววงการเนี้ยเข้าแล้วออกยาก เมื่อกี้เราพูดคุยกับนักแสดงที่อยู่มาตั้งแต่เวอร์ชันเก่ามาแล้วทีเนี้ยเราอยากรู้ว่านักแสดงใหม่ที่เจอกับแก๊งอนุบาลมาเฟียเขาว่ากันแบบนั้น เพราะว่าพวกเรามีความซนกันมาก ซึ่งเด็กใหม่ผมเชื่อว่าซนไม่แพ้กัน ก็อยากรู้ว่ารู้สึกยังไง ที่เราเป็นคนใหม่ที่เข้ามาแล้วได้เจอกับทีมเก่าอนุบาลมาเฟีย คือตอนแรกแอบกลัวว่ามาเจอแล้วจะเข้ากับคนอื่นได้ไหม ครับ แต่พอมาถึงปุ๊บ ทำไมยังไงนั้นมันมีอะไรที่ต้องให้อุทานคำนั้นครับผม เหมือนได้กลับมาเจอเพื่อนๆที่แบบว่าเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยไปดูดิ เฮ้ยแต่จริงนะ มันเป็นฟิลนั้น แต่จริงนะ มันเป็นฟิลนั้นเลย เอ นะ อ มันไม่เหมือนแบบมาเจอปุ๊บเฮ้ยพี่สวัสดีครับกินอะไรไม่มันไม่อย่างนั้นเลยมันแบบว่า ใช่ มันมาแล้วมันแบบมันดูเท่ากันนะครับ แล้วอย่าง
พงเป็นไงบ้าง ผมก็เห็นผลเดียวกับพี่ปิงครับผมมาครั้งแรก คุณนั่งคิดมาตั้งนาน ก็ผมก็แบบว่าเป็นนักแสดงใหม่เหมือนกันเข้ามาเหมือนกัน ก็ยิ่งแบบไม่รู้ว่าจะเข้ากับคนอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าไม่มีกิจกรรมไอซ์เด็กกิ้งเข้ามา ที่เทน้ำออกมาเป็นไอ้นี่ใหญ่ๆอ่ะ ไอ้สาเด็กนะสาเด็ก ใช่สาเด็กอ่ะคือเราตอนหลังเนี่ย ใช่ ตอนหลังเนี่ยคือเราเล่นกันครบหมดแล้ว แล้วเราก็เลยไปสาเด็ก แล้วมันจะมีอยู่อันหนึ่งที่เป็นใหญ่ๆเป็นถังน้ำ มันจะเป็นถังน้ำที่เติมน้ำให้เต็ม แล้วก็มันจะเทลงมา อ่า ที่เราทีเดียว แล้วก็เราเป็นอะไรไม่รู้ยืนรอเป็น10 นาทีนะ คือผมอยากให้ทุกคนไปดูในคลิป ด้วยความที่พอน้ำมันลงมาแล้วทุกคนโดนน้ำสาดเงี้ยคือมันจะเป็นช่วงจังหวะที่แบบว่าทุกคนไม่ได้มีความเก๊ก อ่า ต่อกัน แล้วผมว่าอันนี้มันเป็นช่วง ช่วงเวลาที่ดี คือถ้าเปรียบเทียบมันเหมือนกับเด็กอนุบาลที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วผมใช่ผมว่ามันมีความรู้สึกหนึ่งที่จะเชื่อว่าเฮ้ยการที่เราได้ดูคินพอชเนี่ยมันต้องสนุกแน่เลย เพราะว่าขนาดเขาอยู่ด้วยกันเขายังแบบสนุกเลยอะไรเงี้ยครับผม ก็รู้สึกว่าหลาย ๆ คนก็เหมือนเป็นเด็กอนุบาลจริง ๆ รวมทั้งผมด้วย คือเข้ามากับพี่ตอนแรกก็แบบเก่งๆ จะเข้ากับคนอื่นได้ไหม พอไปมาคือทุกคนก็แบบเข้ากันได้ดีมาก แล้วก็ไปไหนไปกันวะอย่างเงี้ย ครับผม ก็รู้สึกแบบว่าแฮปปี้ครับ ทั้งพี่ทีมงานทั้งเพื่อนๆที่แบบได้มาเจออะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเปิดใจมากขึ้นอะไรเงี้ยยอมรับว่าตอนแรกที่มาเรารู้สึกว่าแบบเราเกรงๆอ่ะเราไม่เคยมาอยู่กับแบบพวกนักแสดงเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาจะไอ้นี่เราหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอคุยกับทุกคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเปิดใจอะไรเงี้ย คุณจริงจังอะไร อยากรู้จริงจังตั้งแต่แรกเราอยู่ตั้งแต่จากเวอร์ชันแรก เวอร์ชันแรก เราได้มาเจอนักแสดงใหม่เรารู้สึกยังไงบ้าง ไม่ใช่แค่นักแสดงใหม่หรอกที่จะกับกังวลหรือว่าเกรงเพราะว่านักแสดงเก่าที่ต้องมาเข้าคู่กับคนใหม่เนี่ยมันก็มีอารมณ์เกรงเหมือนกัน เพราะว่าเราก็กลัวว่าเราจะเข้าเขาไม่ได้หรือว่าเราทำอะไรให้เขารู้สึกไม่ดีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอจากการที่ได้ไปเอาติ้งไปไอซ์เบรกกิ้งกันเนี่ยทำให้รู้สึกว่ากองนี้แม่งดีจริงว่ะคัดคนมาได้เหมือนกัน เหมือนกันคือดี ดี ก็ขอฝาก Kin Porsche The Series นะครับ ทุกคนตั้งใจทำงานสุดความสามารถแล้วก็อยากจะสร้างความสุขให้คนดูทุกคนจริง ๆ ครับ ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันอยู่ในจุดที่พอดีมากๆ กับทีมตอนนี้กับนักแสดงตอนนี้คือมันกลมแล้วมันก็ทำงานออกมาได้ดีมากๆ มันเป็นการ change ที่ดีขึ้นมัน transform ไปก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามว่ามันเปลี่ยนไปยังไงครับ พวกเราก็ทำงานอย่างตั้งใจเราใส่กำลังกันไปเต็มที่ทั้งโปรดักชันนักแสดงทุกๆคนนะครับรวมทั้งแฟนคลับก็คงส่งกำลังใจมาให้เราได้เยอะมากๆด้วย บอกแล้วว่าเราจะสู้ไปด้วยกันเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับผม ยังไงก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยเนาะครับผมก็ให้กำลังใจน้องๆด้วย แล้วก็เดี๋ยวขายตรงเลยเหรอ นักเขียนฝากมาบอกว่าฝากบ็อกเซตของ Kin Porsche Story ด้วยขายได้เลยวะ ครับผมก็ฝากYouTube นะครับ Beyond Cloud แล้วก็ Facebook KinPod The Series ครับผมแล้วก็ Instagram Beyond Cloud ครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือฝากทีมงานใหม่ๆ แล้วก็ฝากน้องๆที่เป็นนักแสดงที่เข้ามาเติมเต็มให้เรื่องเรามีสีสันมากขึ้นด้วยนะครับผมพวกเราเต็มที่แล้วก็อยากให้แฟนคลับทุกๆคนเต็มที่ด้วยเช่นกันมี Twitter นี่ Twitter Beyond Cloud นะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากเข้าไปพูดคุยกันในแฮชแท็กได้ก็คือ #KinPod The Series นะครับผมแล้วก็The New KinPod ตัวแสบไม่ได้มีเท่านี้มีอีกกลุ่มหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามฝากติดตามด้วย ครบทีมแน่ๆ 2 เทปนี้ครับ แล้วระหว่างที่ดูเนี่ยลองเอา2เทปเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน คือที่อยากให้โฟกัสคือหมายความว่านักแสดง2กลุ่มเนี้ยที่ทุกคนมี energy ที่มันล่าเริงเนี่ยแล้วลองสร้างภาพว่าตอนที่เราไปเอาติ้งกันแล้วอยู่ด้วยกันทุกคนเนี่ยภาพความสนุกเนี้ยจะเป็นยังไงแล้วลองสร้างภาพต่อไปว่านักแสดงทุกคนและทีมงานทุกคนที่มีความสุขเนี้ยไปอยู่ในซีรีส์เนี่ยซีรีส์จะมีความสุขและความสนุกมากแค่ไหนครับผม พวกเราไปก่อนนะครับผม เจอกันครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไปดีไปปิดดิไปปิดดิ เฮ้ย